แอปเปิลเขียวอิตาเลียนโซดาค่ะวัตถุดิบที่จะต้องเตรียมนะคะก็จะมีไซรัปโมแนงกลิ่นกรีนแอปเปิลนะคะแล้วก็โซดาค่ะแอปเปิลเขียวนะคะสำหรับตกแต่งแล้วก็ใบโรสแมรี่ค่ะแอปเปิลเนี่ยเราจะหั่นเป็น2แบบนะคะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่นะคะเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะเราจะใส่ไซรัป60 ml นะคะแล้วก็จะใส่น้ำแข็งไปครึ่งแก้วค่ะเพื่อที่ว่าเราจะวางตัวชิ้นแอปเปิลนะคะให้อยู่ตรงข้างล่างแก้วค่ะนี่นะคะเราก็จะใส่น้ำแข็งไปเลยจากนั้นนะคะก็ใส่แอปเปิลที่เราหั่นเป็นชิ้นไว้นะคะเป็นชิ้นใหญ่ลงไปข้างล่างแก้วนะคะเพื่อที่เราจะได้เห็นเป็นแบบชิ้นแอปเปิลสวยงามนะคะแอปเปิลไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ จากนั้นนะคะก็จะเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยค่ะเมื่อเราใส่ชิ้นแอปเปิลลงไปแล้วนะคะมันก็จะดูสวยงามแบบนี้มันจะเห็นเป็นแบบไซรัปแล้วก็เป็นชิ้นแอปเปิลนะคะจากนั้นก็จะเติมโซดาค่ะ150 ml นะคะนี่ค่ะเวลาที่เทโซดาลงไปอ่ะมันก็จะแยกชั้นกันแบบนี้ค่ะก็คือจะเป็นไซรัปแล้วก็แอปเปิลแล้วก็เป็นโซดาด้านบนนะคะจากนั้นก็ตกแต่งด้วยใบโรสแมรี่ค่ะแล้วก็แอปเปิลเขียวที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้นะคะมันก็จะเพิ่มลูกเล่นให้กับเครื่องดื่มได้ค่ะดูมีอะไร นี่ค่ะก็จะเสร็จแล้วนะคะเมนู Green Apple Soda ค่ะนี่ก็จะเป็นสูตรนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สำลีด้วยนะแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย